อยากจะถามอาจารย์ว่าทำไมสหรัฐถึงจะต้องหนุนอิสราเอลทุกครั้ง ไม่ว่าอิสราเอลนั้นจะทำสงครามกับประเทศอาหรับประเทศใดก็ตาม คืออิสราเอลถือเป็นตำรวจของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางครับอาจารย์ครับเราจะเห็นได้ว่าสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยอิสราเอลคือพันธมิตรที่เชื่อใจได้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะหลังเนี่ยนะฮะถ้าอาจารย์สังเกตให้ดีอาจารย์จะเห็นได้ว่าแม้แต่ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้จริงใจกับสหรัฐอเมริกาซาอุดิอาระเบียถึงแม้จะเป็นพันธมิตรแนบแน่นเนี่ยแต่ตอนหลัง MBS เริ่มงัดข้อกับสหรัฐอเมริกานะครับไม่ต้องพูดถึงรัฐอ่าวอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประการแรกเลยอิสราเอลคือตำรวจแล้วก็เป็นผู้รักษาผลประโยชน์ให้กับสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางประการที่สองเนี่ยเราเห็นพลังของ Jewish Lobby ในสหรัฐอเมริกาใช่นะฮะคนพวกนี้เนี่ยจะล็อบบี้รัฐบาลและก็ผู้มีอำนาจในสหรัฐอเมริกาให้ต้องสนับสนุนอิสราเอลไม่ว่าอิสราเอลจะกระทำการอันใดก็ตามแต่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อกฎระเบียบของโลกอาจารย์จะเห็นได้ว่าสงครามฉนวนกาซาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอิสราเอลกองทัพ IDF เนี่ยฆ่าไปกว่า 30,000 คนส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กนะซึ่งถ้าสมมุติว่าตัวแสดงอื่นๆที่ไม่ใช่อิสราเอลกระทำอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องถูกประณามแน่นอนนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอิสราเอลสามารถที่จะอยู่ได้แล้วไม่ถูกลงโทษด้วยการที่อิสราเอลไม่ถูกลงโทษเนี่ยผมคิดว่ามันส่งผลร้ายต่อกฎระเบียบของโลกในระยะยาวนะครับอาจารย์ครับและที่มีคนเขาพูดกันว่านักการเมืองของสหรัฐอเมริกาต้องอาศัยเงินทุนจากเศรษฐียิวในอเมริกาข้อนั้นมีความจริงแค่ไหนในสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่งนะครับในทางการเมืองนะครับในการเลือกตั้งอะไรต่างๆการที่นายทุนชาวยิวสนับสนุนแคนดิเดตฝ่ายไหนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะฝ่ายนั้นก็จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่การชนะการเลือกตั้งเป็นผู้ที่ขึ้นมาสู่อำนาจนะฮะครองสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือริพับลิกันไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนนะครับเขาก็มีนโยบายโครงสร้างเชิงนโยบายต่างประเทศที่สนับสนุนอิสราเอลเพราะฉะนั้นไม่ว่าอิสราเอลจะมีข้อพิพาทอะไรกับใครสหรัฐอเมริกาก็ต้องอยู่ข้างอิสราเอลอย่างแน่นอนใช่ครับแน่นอนอาจารย์ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยไปถล่มสถานกงสุลหรือสถานทูตใดของอีกประเทศหนึ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมคิดว่าประชาคมโลกยอมรับไม่ได้นะเพราะว่ามันผิดอนุสัญญาเวียนนาปี1961นะครับแต่ว่าอิสราเอลสามารถที่จะทำได้ไม่ถูกลงโทษด้วยนะครับคือเหตุการณ์ล่าสุดที่เรากำลังพูดถึงนี้เนี่ยนะฮะมันเริ่มจากการที่อิสราเอลเนี่ยได้เข้าไปถล่มสถานกงสุลของอิหร่านในดามัสกัสในประเทศซีเรียซึ่งสำหรับอิหร่านแล้วเนี่ยเขามองว่านี่คือการถล่มดินแดนของเขาซึ่งเป็นความผิดแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับอาจารย์นะครับการที่อิสราเอลตัดสินใจไปถล่มกงสุลอิหร่านเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าถ้าเราติดตามสถานการณ์ในกาซาคือมันเชื่อมโยงกันวิกฤตกาซาเนี่ยนะฮะในช่วงนั้นก่อนที่อิสราเอลจะตัดสินใจทำอย่างนี้เนี่ยเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกันก็คือไอเอดเวิร์กเกอร์สของเวิลด์คิทเช่นเนี่ยนะฮะถูกสังหารแล้วก็นักมนุษยธรรมที่ช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยที่เป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนปาเลสไตน์เนี่ยตายกัน6 คนนะฮะแล้วโลกรับไม่ได้เลยขณะนั้นรวมถึงวิกฤตมนุษยธรรมทั้งหลายอย่างเช่นกรณีของการเข้าไปถล่มโจมตีโรงพยาบาลชีฟาเป็นเวลา2 สัปดาห์และเข้าไปถล่มโจมตีเป็นครั้งที่2จนกระทั่งโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในกาซาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานได้โลกเริ่มเปลี่ยนความคิดครับอาจารย์โลกเริ่มวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลนะครับโลกเริ่มตีตัวออกห่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธมิตรอย่างฝรั่งเศสอย่างเยอรมันนะครับพออิสราเอลไปถล่มโจมตีสถานกงสุลปรากฏว่าโลกลืมสถานการณ์เหตุการณ์พวกนั้นเลย
ทีนี้บางคนก็เรียกสงครามครั้งนี้ระหว่างอิหร่านก็เรียกว่าเป็น proxy war คือสงครามตัวแทนตกลงสองประเทศนี้ใครเป็นตัวแทนใครครับคือที่เป็น proxy war เนี่ยก็เนื่องมาจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปตอนแรกเนี่ยนะครับอิสราเอลเข้าไปยึดเลบานอนนะครับแล้วอิหร่านก็ไปตั้ง proxy ของตัวเองในประเทศเลบานอนคือกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ต่อสู้กับอิสราเอลยาวนานเกือบ18 ปีจนกระทั่งอิสราเอลทนความเสียหายไม่ได้ต้องถอนตัวออกมาหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดสถานการณ์สงครามในเลบานอนอีกในปี 2006 ถ้าใครจำได้นะครับในกรณีของสงครามกลางเมืองซีเรียล่าสุดเนี่ยมันก็เป็น proxy เหมือนกัน proxy ในลักษณะที่อิหร่านเนี่ยส่งกองกำลังติดอาวุธให้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธในซีเรียนะเพื่อที่จะค้ำจุนระบอบบัชาร์อัลอาซาดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอิหร่านก็มีเป้าหมายในการที่จะขยายพื้นที่อิทธิพลของตัวเองแล้วพื้นที่ในซีเรียตรงนั้นเนี่ยมันก็ใกล้กับประเทศอิหร่านประเทศอิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอิสราเอลได้เข้ามาทิ้งระเบิดโจมตีในซีเรียนั่นคือ proxy ซึ่ง proxy war ซึ่งมันเกิดขึ้นมาตลอดต่อเนื่องเป็นเวลา40 ปีนักวิชาการบอกว่ามันเป็นสงครามที่เราไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าคนที่ตายจากสงครามที่เป็น proxy ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมีจำนวนมากเท่ากับสงครามย่อยสงครามหนึ่งเลยเนี่ยพี่กำลังจะถามต่อไปเลยว่ารัสเซียกับยูเครน2 ปีแล้วยังไม่จบทีนี้การเริ่มต้นอิสราเอลกับอิหร่านตอนนี้จะยืดเยื้อยาวนานเหมือนกับทางด้านของยูเครนกับรัสเซียหรือว่ามันจะขยายวงกว้างไปได้มากน้อยแค่ไหนคือประการแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมันเริ่มต้นมานานแล้วเพียงแต่ว่ามันเป็นสงครามลับสงครามลับก็คือไปลอบสังหารบุคคลสำคัญของคู่ตรงข้ามมันเป็นสงครามตัวแทนอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้แต่เหตุการณ์ตอนที่อิหร่านเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาได้เข้าไปถล่มอิสราเอลนะครับใช้ขีปนาวุธ300 กว่าลูกเนี่ยนะฮะตรงนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับอาจารย์ครับมันเป็นเกมที่ใหม่มันเป็นการแหกกฎใช่หลายคนคิดไม่ถึงเลยนะว่ามันรุนแรงขนาดนี้ได้ใช่ฮะคือมันเป็นการแหกกฎการเผชิญหน้ากันระหว่าง2 ฝ่ายขณะนี้เนี่ยสิ่งที่โลกกลัวก็คือว่าเฮ้ยไอ้2 ฝ่ายนี้เนี่ยที่มันทำไอ้ shadow war กันมานานเนี่ยนะฮะมันกำลังเผชิญหน้ากันโดยตรงจริงๆเหรอแล้วถ้าสมมติว่าเผชิญหน้ากันโดยตรงอย่างนี้เนี่ยมันจะลุกลามบานปลายแม่หลายคนกลัวว่าจะลุกลามมันจะใหญ่นะครับมันจะรุนแรงนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามองสถานการณ์ให้ดีหลังจากที่อิหร่านตอบโต้อิสราเอลเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้ลุกลามอย่างที่หลายฝ่ายคิดนะครับหนึ่งก็คือว่าทางอิหร่านเองบอกว่าโอเคพอละเราไม่ปฏิบัติการทางทหารต่อไปละแค่นี้จบทางฝ่ายอิสราเอลเองก็บอกว่ามันเสียหายจำกัดนะส่วนสหรัฐอเมริกาเองออกมาพูดว่าเราป้องกันอิสราเอลแน่นอนนะแต่ว่าจะไม่ร่วมถ้าอิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านอาจารย์จะเห็นไหมถ้าฟังดูอย่างนี้มันก็ค่อนข้างจะสบายใจหน่อยนะคะมันคงจะไม่ยืดเยื้อเหมือนกับทางยูเครนกับรัสเซียใช่ครับเพราะว่าทางด้านอิหร่านก็บอกว่าจะไม่ใช้กำลังทหารแล้วใช่ไหมครับทางด้านอิสราเอลก็บอกว่าความเสียหายก็ยังไม่มากมายอะไรและในขณะเดียวกันสหรัฐจะหนุนก็ไม่ที่หนุนเรื่องของการรบอย่างแน่นอนครับครม.ของอิสราเอลเองก็ออกมาลังเลที่จะตอบโต้อิหร่านนะฮะแล้วประชุมกัน 4-5 รอบแล้วเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปเลยเพราะฉะนั้นคนที่กลัวว่ามันจะลุกลามเป็นสงครามใหญ่โตนั้นอาจจะสบายใจได้เปราะหนึ่งนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ